ครับเหวนรกสมชื่อครับโคตรน่ากลัวเลยคือเล่นไม่ได้แน่นอนเล่นไม่ได้แน่นอน ดูไอมันสาดย้อนแรงน้ำถ่วงของโลกขึ้นมาแบบโคตรแรงโอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดอันนี้ผ่านใน10 กะโหลกครับใหญ่โตมากเลยเนี่ยตัวพิเศษจะกลับบ้านกับป้าด้วยเกิดมาเพิ่งเคยเจอเคยดูแต่ในคลิปเนี่ยตัวดูดเลือดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะภาคเหรอทางหรือปิงอะเดียวเนี่ยอ๋อไอ้สัตว์ตัวอะไรวะที่มันดูดเลือดเลยใช่ป่ะใช่ป่ะมันดูดเลือดเอ้านายกินเลือดไปมีที่ก็บอกว่าโดนโอ้จริงเกาะแน่นเลยเดเฮียเข้าไปแล้วไอ้เฮียเอารองเท้าดินี่ไงถ้าเห็นได้ไงเจ็บปะมันเห็นอะไรตัวกระดึบอยู่นี่ไปไหนแล้ววะกล้องมองไม่เห็นไปไหนวะไปแล้วโอเคอีกตัวหนึ่งนี่ไงแดกกูเลือดท่วมเลยอะอุ้ยมากินไม่รู้ตัวเฮ้ยดูดิจะกลับบ้านนะกูเหรอเนี่ยเฮ้ยมันกินไม่รู้ตัวเฮ้ยตายห่าไปแล้วเพิ่งเห็นเลือดท่วมเลยเฮ้ยมันกินยิ่งเบากว่ายุงอีกอะไม่รู้สึกเลยอะถ้าเป็นตรงไหนวะไม่รู้ก็เดินมาด้วยกันทำไมเดนไม่โดนอะเนี่ยจะโดนเดนไม่รู้ตัวเปล่าไปไหนแล้วอะมันอาจจะอิ่มมันก็ไปเนี่ยเอ้าปวดดิเล่นตะชุ่มเลยฮะไม่มีแล้วเหี้ยโอ้โหเลือดท่วมรองเท้าเลยไปล้างเท้าดิห้องน้ำไปเดี๋ยวมันโดนเกาะอีกแม่งเอ้ยอันดับแรกต้องอ่านนี่ก่อนเดแบบนึงนะเริ่มแรกเลยจุดสตาร์ทอยู่ไหนนี่จุดสตาร์ทของเราอ๋อเขาจะเดินอ้อมเลาะน้ำตกมาตัวนี้แล้วก็อ้อมมาดูตัวนี้โอเคครับฮะขากลับก็ต้องเดินมานี่กลับทางเดิมไปกลับทางเดิมมันจะมีระเบียงชมวิว1ระเบียงชมวิว2แล้วไปให้สุดคือทางนี้ที่เดินยากศาลาตัวนี้ระเบียงชมวิวตัวสุดท้ายไปลุยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เนี่ยไปเดี๋ยวก็รู้เวลาเดินทางไปกลับเท่าไหร่นะ1 ชั่วโมงแล้ววันนี้ป้าชวนเดมบอกว่าเฮ้ยแต่เส้นทางมันสั้นนะกิโลเดียวก็กิโลเดียวจริงๆไม่ยากหรอกมันมีอีกที่หนึ่งที่ป้าอยากไป4 กิโลแล้วเดต้องเสียค่าคนนำทางด้วยที่ประจันตคามแต่ว่าป้าว่าเดไม่พร้อมป้าก็ไม่น่าจะพร้อมคือไปเที่ยวถ้ามันแน่นเกินไปมันจะไม่สนุกไงเอาแบบแค่พอสมควรพอไป
แบบไม่ร้อนเลย ฮะ ฝนตกช่ำ นี่มาแบบชอบแน่นเป๊ะเลย มีตัวนี้ไปเลยไม่รู้จะได้ถ่ายเปล่าแล้วก็มีเอามาให้หมดนะเพราะว่ากลัวมันเยอะมันจะแบกไม่ไหวครับไปเดินนำไปอุ้ยเสียงนกกองหัวจุกป่ะไม่รู้ไม่ใช่ ๆ ไหม ที่เดียวไปก็เดินป่านะ เหรอมันก็ไม่ลื่นเท่าไหร่นะ ที่กาญจนบุรี ดีนะป้าแต่งเท้าคู่ใหม่มา ถ้าคู่เก่าวันนี้ฟัดจมูกไปหลายดอกแล้วนะ เป็นเช็ดเลย นี่ทีทางเดินเหมือนตลาดนัดเลยนะ มันฝนมันตกเลยนะ ใช่ ไม่ลื่นหรอกไม่ลื่นเลย พรุ่งนี้นาเดียไม่ได้กลับเพราะว่าเขาไปดูคอนเสิร์ต เหรอ คอนเสิร์ต อ๋ ที่ อ แต่สอบวันที่18กับ19สอบพร้อมเดียวพอดีอาทิตย์หน้า ไม่กลับแต่ไม่ได้มีเรียนอะไร ก็เป็นกิจกรรมคอนเสิร์ต อ๋อหุ้ยเถาวันจริงๆแล้วถ้าเรารู้แมปเราไปทางลัดได้เลยจริงจริงได้เลยแหละ แต่ว่าใกล้กว่าแต่นานกว่า ไม่ต้องถาม Google Map รู้เลยอะ ช้าได้ ไอ้แฝงแรงนี่แฝงนี่ ตกไปหน้าผาปะล่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ย เดย์ไม่ต้องห่วงเดย์เป็นอะไรไปพักก็หาเมียใหม่ได้ เดย์ไม่ต้องเป็นกังวลหรอก เรื่องจริง แหม ไม่ต้องห่วงป้า ได้แรงๆด้วยนะ เดย์ไม่ต้องห่วง ตกไปหน้าผาทั้งนั้นเลยนะ เดย์ไม่ต้องห่วงป้าป้าเอาชีวิตรอดได้อยู่แล้ว ฉันห่วงลูกจ้ะ ฮะ ฉันห่วงลูกใช่ ลูกป้าดูแลได้อยู่แล้วแหมเป็นไรไปเต็มที่เลย แฝงให้มาเดี๋ยวแฝงเองดีกว่า ไม่เอา อืมนิดหน่อยนะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะไปคลิปนี้ไม่น่าลงได้ เป็นไหม เขาน่าจะทำมาให้นั่งแหละ แต่เป็นธรรมชาติมั้งไปกันต่อ ชาติ อ๋อสวยโอเคครับมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเนาะ ยัง เพิ่งจะถึง1 ใน 100 แต่ว่าตอนที่เราเดินสวนคนมาแต่ละคนเป็นไง ทันปะวะ แต่ว่ามันจะล้าหัวเข่าตอนที่เราต้องเบรกนี่แหละล้าน่อง มันต้องใส่ซื้อนี่มาด้วยเลยหน้ากากกันปากแตกอะ่ะ ยิงนะหน้ากากสกีอย่างเงี้ยต้องซื้อตัวนั้นมาใส่ถึงแล้ว มันดี แม้จะไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญมันหรือเปล่าอ๋อไปจะมีทางเดินตลอดมีที่ศึกษาตลอดทางสแตนเลสนี่น่าจะเอาไปขายได้เนี่ยจับไปจับราวระเบียงแล้วมองไปในน้ำมองไปนู่นไปสวยเสร็จอ๋ออันนี้จะเป็นต้นบังเริ่มรู้สึกบรรยากาศทั้งป่าแล้วอันนี้จะเป็นทางน้ำไหลที่ไปรวมกันหลายร้อยสายไปรวมกันเป็นน้ำตกเป็นแม่น้ำครับอย่างนี้เลยฮะตรงนี้ปลอดภัยมั้งนี่จะเป็นอีกสายหนึ่งหลายสายน้ำสีน้ำตาลเนี่ยแบบนี้ก็คืออันตรายห้ามลงเล่นน้ำเนาะก็มีโมเดลเอาเพื่อนมา มาไหน ที่บ้าน ทำงานเหรอ มาสอบปัญหาอะไรกันนี้ ที่บ้านเหรอ ออนไลน์ อ๋อ เป็นกลุ่ม บรรยากาศดีว่ะ น่าจะเอาเต็นท์มากางนอน เสี เนี่ย ยงตกเนาะ ใช่ยางอันนี้เพิ่งถึงจุดแรกเดเชื่อปาไหม อันนี้เป็นทางตรง อันนี้ตรงไปนี่ เพราะว่าในทางลัดเดี๋ยวว่าไหม ลองไหม เนี่ย เพราะว่าทางนี้ใกล้กว่าเดิมอีก น่าลองนะเดไปโอ้สะพานแข็งแรงเนี่ยปลอดภัย ฮะโหน้ำน่าเล่นว่ะโอ้
สายทาราก่อเกิดน้ำตกเขียวนรกโอ้นี่ไม่เหมือนน้ำตกนี่เหมือนคลองแล้วเนาะอ๋อเสียงน้ำมันสะต้นไม้ต้นนี้โอ้นี่คือจุดแรก ต้นอะไรนะมันยาวจังนะ ฮะ ต้นไม้ล้มไง โดนป่าถอนมา อันนี้เวลาหน้าไม่มีน้ำมันน่าจะเป็นดอนแน่เลยเนี่ยน่าจะเป็นแอ่งน้ำเล็ก หินอยู่เลยนะ ลงข้างล่างกันไหม นี่มันน่าแบบสำรวจมาก น่าจะมีปลานะเนี่ยผมรู้ปลาอะไร ต้นนี้มั้งแหละน้ำขนาดนี้ เอาไอ้โง่มาดักดีกว่าไหมไปใช่ไหมต้นยางนาไหมน่าจะใช่เนาะชอบต้นนี้เนาะนี่เฟิร์นอะไรไม่รู้นะเฟิร์นมอสอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ใบชะพูปะเนี่ย ใช่ปะแสดงว่ามีคนปลดขี้แล้วมาขี้ตรงนี้ แล้วมันก็เลยขึ้นแบบ คนกินหมากกินภูมาอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ใบพลูนะ เหรอน่าจะใบชะพูเปล่าวะเหมือนเลยอ่ะ ใช่ใบชะพลู ไหนขอดมดิพิสูจน์ดิใช่ใช่ใช่ใบชะพูวันนี้ส่วนนี้นี่ ตอนเด็กเคยเรียนวิทยาศาสตร์ป่ะ เรียกไปจุ่มน้ำ แต่ต้นไม้ต้นเนี้ยแบบเขาจะบ่งบอกให้ดูวิธีการทำงานของต้นไม้ ตอนเราเรียนอ่ะเขาจะเอารากไปจุ่มปุ๊บจุ่มสีแดงเช้ามามันจะขึ้นสีแดงตามก้านตามอะไรเงี้ยตอนเรียนวิทยาศาสตร์สมัยประถมนะไปต่อกลับได้แล้วมั้งไม่ไหวแล้วล่ะโอ้นี่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ต้นไม้ต้นนี้โคตรมีเสน่ห์เลย ต้องมีเทพรักษ์ปกปักรักษาแน่นอน รู้ว่าสวยนี่ โอ้โคตรใหญ่อะ ไม่ถ่ายรูปได้ น่าจะเป็นยางนามันเละดิกี่คนโอมเนี่ยเนาะใครก็มาทะลึ่งเขียน WY เย็ดอะไรนักหนาแล้วนะโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวกล้าเดินเข้าไปเละไหมเละก็ไม่ต้องไปโอเคไปต้นมันปีกดีมากเลย เละเลยมีคนไปอยากเดินอ้อมทางนี้ได้ เละ ได้เห็นที่ตรงนี้ ถาวรพันธุ์อะไรไม่รู้ เนี่ยดูดิ อ๋อนี่ไงที่เขาไปแฝงกันตามบ้านก็เป็นตัวนี้เนี่ย เรา เคยเห็นเอาไปแต่งบ้านแต่งอะไรอยู่เลยถามว่าเขาขดยังไงนี่อันนี้มันเริ่มเลยนี่แต่เขามีกฎว่าห้ามหยิบอะไรกลับบ้านไป เนี่ยดูนี่เหมือนหัวกะโหลกเลยอะ เท่ว่ะมีตัวอะไรกระยุกอยู่ด้วยจะเป็นทางเดินเลาะธรรมชาติน้ำตกก็อยู่ข้างๆตัวนี้โอ้ยเถาวัลย์โคตรเยอะเว้ยอันนี้จะเป็นต้นไม้พิเศษแน่เลยมันยืนแปลก เขาบอกเนี่ย อ๋อเถาวัลย์ไงแสงเป็นปัจจัยสำคัญที่พืชจะขาดไม่ได้ใบต้นจึงมีส่วนสำคัญ จึงมีส่วนของลำต้นที่ตั้งขึ้นสูงเพื่อแย่งชิงแสงสว่างในการดำรงชีวิตส่วนใบเลื้อยต่างๆไม่มีลำต้นก็จะใช้หนทางเลาะเลื้อยพันธุ์อ๋อโอเคเอาตัวรอด ไม่คือนี้หรอ เถาวัลย์ไง แท็กที่ลูกเขาถ่ายนะ ฮะ ที่ลูกถ่ายนะไม่คือนี้ อันนี้มันน่าจะเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยเหมือนชะอมเลย ก็ชะ ให้ดูนู่น ฮะให้ดูเถาวัลย์แต่ว่าอยากดูชะอมไงมันงงตรงนี้ไงถ้าหนาไม่เหมือนชะอมบ้านเราเลย เนี่ยเหลาไว้เอาไปตีลูกหน่อยเดฟับเลยเนี่ยสมมติไงเวลาลูกดื้อเอานี่ขู่ไว้เอาหักไว้บ้านหนึ่งฮะนี่เวลาเดดื้อป้าจะเอาไม้เนี่ยตีเด เดี๋ยวจะจับรูดขึ้น โอ้กระทุ้งหนังออกเลยเนี่ย กระทุ้งหนังท้องปุเลยเนี่ยโอ้โหดแท้แต่ละอย่างเนาะไปนี่ครับไม้ยืนต้นตัวนี้มันเอาตัวรอดได้เพราะมีลำต้นชูไปหาแสง ส่วนเถาวัลย์มันไม่มี
มันไม่มีลำต้นที่เป็นลำต้นแข็งเหมือนไม้ชนิดอื่น มันจึงต้องใช้การเกาะครับรัดตัวเนี้ยรัดต้นไม้ยืนต้น เพื่อจะส่งใบขึ้นไปหาแสง อันนี้คือหลักการของเถาวัลย์เพื่อการเอาชีวิตรอดในป่าของต้นไม้ครับโอเค อืมเข้าไปขายกันปะ ลองกินดูไหมอะ ไม่ น่าจะลองอยู่นะ ขากลับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเก็บเห็ดป่าหุยต้นไม้มีตุ่มโอ้ต้นไม้ในป่าแต่ละต้น ไอฝั่งนี้มีตุ่ม พอมันแก่ไปไอหนามธรรมดาตอนเล็กๆเป็นหนามไงพอมันแก่ไปปุ๊บนี่จะหนามกลายเป็นตุ่ม แล้วก็มีนี่ต้นไม้แต่ละอย่างก็จะเอาชีวิตรอดในการเกาะมันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะกลัวทากด้วยตอนนี้ออกกันเลยดีกว่าอันนี้น่าไปปลูกขายไหม ในฐานะที่แม่เคยเดินมาไม่ถือว่ายัง ดอกอะไรวะเนี่ยเท่เนาะเป็นต้นไม้ที่เราไม่เคยเจอเนี่ยต้นนี้น่าปลูกมากเลยไปต้องเก็บจะบอกอะไรดีให้รู้ป่ะมันไม่ใช่แค่จุดหมายมันไม่ใช่แค่จุดหมายนะเดเนาะ สวยมากเลย เนี่ยระหว่างทางมันก็จะแบบขี้สงสัยไปเรื่อยเปื่อยไงดูดิมันสวยจริงนะเนี่ยต้นอะไรไม่รู้แต่มีทั้งใบแบบขาวเขียวขาวด่างแล้วมีใบน้ำตาลอย่างนี้ด้วยแล้วแต่เราต้นไม้แต่ต้นมันมีความชื้นนะมันจะสวยงามมีเสน่ห์นั่นแหละว้าวนี่โคตรงามมาดิลำต้นแบบตรงเชี่ยโอ้ เนี่ยสมัยก่อนที่เป็นแบบที่เขาดังกันที่เป็นรูป สมัยก่อนที่สนามชัย ที่เป็นรูป จะเป็นรูปสมเด็จย่า อืม แล้วคนไปเที่ยวมีร้านค้าไปขายกันลืมเลย อืม ในกอไผ่อะนะ อืม จำได้ มาเราจะเขียนรูปอะไรดีอะ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไปแต่เดี๋ยวมันจะเป็นคู่กับลำคลองคู่กับลำธารน้ำตกครับ เราก็จะได้ยินเสียงแทบจะตลอดทางครับ แล้วก็นี่ต้นไม้ล้มก็จะต้องมีการตัด นี่เห็นต้นไม้มันล้มมาทับทางไงเขาก็ตัดเคลียร์ลิงพื้นที่แล้วก็นี่ครับกล้วยไม้ป่าคลองแคร่เขาก็ไม่ได้เอากลับนะดูดิมันน่าจะหาง่ายมากอะแต่ยังไม่มีดอกครับ นี่ก็จะมีขายตามตลาดนัดอย่างเงี้ยกล้วยไม้ป่าเราก็จะเจอกับดอกไม้แปลกๆมาดูสิเจ้าชื่ออะไรปากแดงนิ้วกูซะไป นี่เฟิร์นเจอเยอะมาก อยู่กับความชื้นนี่เจ้าชื่ออะไรบอกข้ามาแล้วก็จะมาเจอทางสะพานข้ามห้วยตลอดเวลาครับ ถ้าเข้าไปทางสะพานทางเดินมันก็จะขาดเวลาน้ำมันเสาะไงนี่ครับก็จะเป็นห้วยลำธารน้อยๆอย่างเงี้ยอ๋อนี่น้ำใส่คลิกเลยใส่กริบเลยน่าไปแก้ผ้าเล่นมากแล้วก็ไอ้นี่มันดูอันตรายมากเลยเนี่ยโหต้นนี้ดูน่ากลัวว่ะโอ้ไม่น่ายุ่งกับมันเลยตัวนี้จะเป็นใบหนาดครับ ที่เขาเรียกใบหนาดเพราะสีมันทุเรศอันนี้ผมมั่วนะใบหาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าใบมันน่าเกลียดว่ะเดี๋ยวดูใบมันดิไอเราก็ชอบต้นไม้แล้วนี่ดูเฟิร์นตัวนี้ที่เกาะถ้าสวนหลังบ้านเรามีความชื้นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ไม่น่าสวยว่ะชอบแบบเนี้ยขี้ตะไคร่ที่มันเป็นเฟิร์นเป็นมอสเป็นยีสต์เป็นอะไรเห็นปะต้นแห่งความชื้นขึ้นเต็มหมดเลยต้นเฟิร์นต้นอะไรสักอย่างมันคงมีหลายพันอะเฟิร์นนะครับต้นนี้เนี่ยขึ้นเยอะต้นไม้น้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะกินได้เลยนะไปเขาเดินกันไปหมดแล้วเหลือแค่เราแล้วฮะโอ้แล้วก็ถึงหุบเขาอลเวงแล้วครับยังไม่ถึงน่าจะเป็น1 ใน 4แต่ว่าเราพามาดูทางเดินตัวนี้ มันจะเหมือนกับหนังที่เราเข้าไปปุ๊บเข้าไปจะเป็นป่ากินคนข้างในอ่ะประตูทางเข้าเมืองลับแลดูมันเหมือนไหมล่ะเนี่ยเหมือนเนี่ยคือเข้าไปตายไม่เข้ารอดจะเป็นประมาณนั้นดูดิประตู อะไรนะประตูทางเข้ามันเหมือนนะเหมือนหนังที่เราดูเข้าป่าเข้าไปปุ๊บจะเป็นเมืองกินคนเลยทุกอย่างเนี่ยเราตัดสินใจระหว่างเข้ากับไม่เข้าฮะโอ้เอานะเฮ้ยเดย์ไปไหนเนี่ยเดย์โตแล้วนะเดย์มุกนี้ไม่ค่อยคืนนะเดย์นี่ครับระหว่างทางที่เราไปก็จะเป็น
มันเป็นทางเดินเลียดลันทานแต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันจะมีป่าครับแล้วก็เจอนี่ครับการเส้นไหว้เจ้าต่างๆ ครับก็ผีเจ้าป่าเจ้าเขาสำหรับคนเดินป่าก็ต้องเชื่อเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วครับไปเดี๋ยวพักครึ่งทางแป๊บหนึ่งก็ตอนนี้พักไม่ถึงครึ่งทางนั้นน่าจะ1 ใน 4ครับพักแป๊บหนึ่งแวะเดินดูทุกจุดที่เขามีให้แวะนะครับอันนี้จะเป็นจุดพักของเจ้าหน้าที่จุดประชาสัมพันธ์ติดต่อสอบถามต่างๆ แล้วก็แวะเล่นหน่อยระหว่างทางเราเจอพึ่งมิมหรือเปล่าที่เขาไปทำชันโลงอ่ะเนี่ยนี่ครับก็เดินมาจะมีสิ่งปลูกสร้างแค่ตรงนี้ตรงเดียวครับระหว่างจุดพักในจุดแรกนะเนี่ยพึ่งมิมตัวเล็กเนี่ยเข้าไปทำรูในท่อนี้น่าจะเยอะด้วยโอ้ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆที่เขาทำธุรกิจป่าไม้กันก็พอเจอต้นไม้แบบเนี้ย ทางขึ้นเป็นแล้วกันนะ ทางคนเดินหรือเปล่า ไม่รู้ก็เลื่อนน้ำซ้อ ไม่น่าจะใช่ เขาไม่ให้เดินออกนอกทาง พวกเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้เปล่า เจ้าหน้าที่หรือคู่รักหนุ่มสาวส่วนมาก จะที่จะทำอะไร โอ้โห เดนไม่เคยเป็นผู้ชาย เดนไม่เคยเป็นวัยรุ่นเดนไม่เข้าใจหรอก เนี่ยดูดิ นี่จะเป็นทางน้ำไหล เราจะต้องเดินเข้าไปดูไหมนี่ครับจุดพักครึ่งทางระหว่างเมืองเป็นกับเมืองตายนี้มั่วแต่หลักใหญ่ใจความเลยคือจุดเนี้ยผมเดาว่าเขาเอามาทำไว้สำหรับดักช้างเนี่ยเป็นตัวน่าจะเป็นจุดกั้นช้างป่าครับดูลักษณะแล้วมันจะมีเสาที่แข็งแรงเลย มีโครงสร้างเหล็กด้านในแล้วก็จะมีแบบเนี่ยมีลวดหนามแต่ละอันก็จะมีลวดหนามเป็นจุดน่าจะเป็นจุดกั้นช้างครับห้ามช้างป่าเข้ามาในเขตนี้หมายความว่าเราผ่านไปจุดนู้นจะเป็นจุดที่น่าจะมีช้างป่าที่เราเดาของเรานะเนี่ยครับจะเป็นต่อไว้กั้นช้างแบบนี้ครับก็จะมีลวดหนามไปดูกันอาจจะฟุกโชคดีได้เจอช้างแต่ว่าเวลาเข้าป่าถ้าเจอสำหรับนักท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นโชคร้ายหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันไปกันต่อนี่อันนี้ก็เราเตรียมเสบียงมาหลังจากที่ผมดูเมื่อเช้านี่ผมดูรีวิวว่าต้องอาจจะเตรียมน้ำมาคนละขวดผมก็เตรียมน้ำเตรียมขนมนมเนยมานิดหน่อย3 กระสอบครับ อยู่บนรถอีกยังแบกไม่หมด ไปบรรยากาศเป็นไงบ้างไม่ร้อน ต้องชื่นใจดี ไม่เหนื่อย เย็นตลอดเวลาเนาะเย็นชื้นก็จะมีไอหมอกโปรยปลายเนี่ยโอ้อันนี้มันโน้มตามธรรมชาติไปเดินเข้าอุโมงค์ลับแลครับเรามาถึงจุดพักจุดแรกที่เราดูมันจะมี3 จุดนะจุดพักชมวิวตัวเนี้ยมันจะได้ยินเสียงแบบฟังเสียงนะซ่าเลยแซ่บเลยไปดูบรรยากาศจุดพักน้ำตกเหวนรกจุดแรกครับระหว่างทางเดินไม่รู้เขาเรียกว่าน้ำตกอะไรนะแต่ว่าจุดนี้ก็ไม่มีคนเล่นแน่นอนครับจะเป็นแค่ดูวิวเพราะว่ามันอันตรายนี่ครับโอ้น้ำมันดูน่ากลัวมากเลยอันนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดกันช้างห้ามข้ามมาฝั่งนู้นจะเป็นป่านู่นนะครับจุดฝั่งนู้นจะเป็นไอเสากันช้างที่เราเห็นผมเดาว่าจะเป็นเสากันช้างนะมันจะเป็นทางลงน้ำตกเหมือนมีทางเดินของสัตว์ครับฝั่งนี้โอเคอันนี้ก็ป่าจริงๆเนาะเหมือนกาญจนบุรีแต่เขาแค่ไม่มีตรงที่ว่าเขาไม่มีที่พักตามล่องแพ ตามแพตามอะไรอันนี้ล่อง แพไหม โอ้ไม่ได้ไม่น่ารอดไปต่อถึงจุดพักจุดแรกรู้สึกไงบ้างความรู้สึกเหนื่อยมีไหมไม่มีเลยฟินสบายๆเนาะรู้สึกแบบตลอดทางก็ไปเรื่อยเปื่อยกันสนุกสนานกันใจเย็นเหมือนอากาศไปแล้วเจอต้นไม้พิเศษที่ว่ามันสวยอีกแล้วนี่ครับน้ำบ้านข้างนอกไม่มีแน่นอนเนี่ยน่าจะมีเฉพาะแต่ในป่าอะไรแบบนี้โอ้ฟังเสียงนี่เสียงน่าฟินหรือน่ากลัวเดน่ากลัวโอ้เสียงไม่น่ากลัวจริงเสียงแบบลั่นทมเลยล่ะโอ้แล้วตรงนี้ต้องระวังจุดพักให้มันลื่นโอ้มองไม่เห็นนะนี่เสียงน่ากลัว
น้ำน่าเล่นหรือน้ำน่ากลัวดิเล่นไหม ตายเยอะ ฮะนี่ ช้างตายเยอะ สุสานของเหล่าช้างป่าชั้นนี้จะเป็นจุดที่โขลงช้างใช้เป็นเส้นทางเดิน เพื่อข้ามลำธารไปยังอีกฝั่งแต่ในช่วงฤดูฝนปริมาณน้ำมากทำให้ช้างป่าต้านทานกระแสน้ำไม่ไหวถูกกระแสน้ำพัดพาลงไปสู่น้ำตกเหวนรกนี่ครับเส้นนี้แหละที่ช้างถูกพัดลงไปตายครับแล้วก็นู่นเราจะเห็นสายหมอกนู่นด้วยมันจะมีหมอกตลอดทางแบบตามป่าตามทิวเขาเลยนะไปกันต่อลุยโอ้โหกิโลเดียวไม่ขนามือหรอกเดินล็อกในตลาดนัดวันหนึ่งมากกว่านี้เยอะมันไม่เราเดินปกติทุกวันอยู่แล้วป้าเดินวันหนึ่งก็19,000ก็5 กิโลเดินวันละ5 กิโลอยู่แล้วทุกวันในการเตือนไงก่อนทางเราก็จะเจอน้ำตกน้อยแบบนี้ตลอดทางครับสายเล็กๆไหลไปรวมกับเป็นสายใหญ่ครับไหลไปลงไปรวมกันข้างล่างโอเคถึงจุดพักอีกแล้วจุดพักเยอะเนาะน่าจะแบบ100 เมตรมีจุดพัก100 เมตรมีจุดพักนี่เลยนะ100 เมตร200 เมตรก็จะมีคนแบบพอประมาณไม่ได้เยอะมากครับอ๋อเวลาฝนตกนี่มองไม่เห็นเลยเสียงมันน่ากลัวว่ะแล้วก็นี่ที่ป้าบอกเลยอ่ะเขาจะมีจุดที่เขาแจกซอสตลอดทางเผื่อใครหิวจะเป็นลมครับจุดช่วยเหลือจุดซอสมองไม่เห็นเลยแต่ว่ากลัวสูงมากเลยแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวโคตรไกลอ่ะแล้วถ้าเราเดินไปไอ้นี่มันไหล ไปลงก่อนฮะอะไรนะอ้าวไม่แน่นะโดนไม้ไผ่โดนล้อไผ่กันมา บ้าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะมันไม่ได้ลงแนวดิ่งมันจะค่อยๆไหลไปไงก็อาจจะยืนลงบนบันไดเหมือนเดิมแต่ว่าอยู่ข้างล่างก็ได้โอ้จุดลงจุดนี้ง่ายแต่ว่านึกถึงตอนกลับเลยเนี่ยอ๋อที่เขาหอบกันหอบจุดนี้นี่นู่นไปยับเลยเนอะโอ้ฝั่งทางก็จะมีทางเดินข้ามฝ่ายเรื่อยๆครับทางลงค่อนข้างโคตรชันครับในจุดนี้โอ้โหเดี๋ยวก็ถ้ามีเด็กก็น่าจะไม่ควรมาครับถ้ามีเด็กนะมันจะไม่อันตรายหรอกแต่ว่ามันน่าจะเมื่อยไงถ้าเด็กป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ขึ้นไปก็น่าจะไหวครับโอ้1 2 3รึมน่ากลัว ไป นะ ฮะเอาร่มมาโอ้โหน่าสบายมากเด็กไม่ควรมาเลยดีกว่าในมุมมองนะไม่ควรมาเลยครับมันจะแบบดาวผ่านGoogleกล้างไปคือนี่ครับแอดเวนเจอร์ของแท้แอดเวนเจอร์ของแท้เดินผมกลัวความสูงไงผมก็แบบจะแบบใช้ความเดินด้วยความระมัดระวังแล้วมันจะหมดแรงเยอะหน่อยยิ่งคนกลัวมันยิ่งเก่งครับเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้กล้ามเนื้อมันจะไม่คลายไงมันจะเดินต้องเกร็งขาตลอดโอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ยตอนนี้ก็อย่าแล้วก็ว่าช่วงนี้ก็เราก็อย่าเพิ่งเล่นกันอย่าเพิ่งผลักอย่าเพิ่งอะไรกันเป็นไอ้น้ำขึ้น โอ้ มาข้างล่างสวยว่ะแต่ว่ามันแลกกับความแบบระวังหินหล่นใส่ด้วยโอ้กว่าจะถึงข้างล่างยาวน่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็นน้ำตกเหวนรกครับแต่ว่าเขาจะน่าจะมีจุดชมวิวที่เราสวยกว่านี้ครับค่าเดินของแต่ละคนขากลับน่าจะหนักน่าดูครับเด็กไม่ควรมาแนะนำเลย
อันตรายครับเนี่ยผมเดินปวดขาปวดน่องเลยนะเดี๋ยวก่อนปวดน่องเลยนะโอ้เอาเรื่องเฮ้ยเสียงข้าวบันไดเดียวบันไดคอนขั้นหนึ่งไปอันนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยมาดูตรงที่เรามาเหมือนไปขึ้นเขาที่ภาคอีสานอะไรเลยที่แบบบันไดเลาะเขาอ่ะไปแล้วเราจะเห็นไอ้น้ำของน้ำตกเห็นไหมขาวเนี่ยคือไอ้น้ำที่มันกระเด็นมาจากน้ำตกครับฟินเอาเรื่องแล้วก็ที่เขาให้ระวังคือตัวเนี้ยหินมันจะพังถล่มลงมาเราก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้นานจุดนี้อันตรายไปโอ้เห็นไอ้น้ำเหมือนแบบพัดลมไอ้น้ำเลยข้างล่างอ่ะดูใบไผ่โดนความแรงจากลมของน้ำตกเขาอะไรนะอ๋อถ้าอยู่นี้จุดนี้ไปจุดนี้จะอยู่นานจุดนี้ห้ามช้ามันจะมีรอยหินแตกตลอดเวลาเนี่ยนะมีเศษหินเศษอะไรเอาเรื่องไอเรากลัวความสูงด้วยไงมันก็เก่งไงมันไม่เท่าไหร่มันไม่ได้เหนื่อยยากเย็นขนาดนั้นแค่ว่าเราต้องระมัดระวังมันทุกฝีก้าวเพราะด้วยหน้าฝนด้วยลื่นด้วยชันด้วยก้าวพลาดก้าวหนึ่งอาจจะแบบมือลื่นปุ๊บปั๊บไปก็เด็กไม่ควรมาก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อย่างโคตรใกล้ชิดครับมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกโอ้สวยมากไปค่อยเดินนะไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เลยนะไม่ได้ไกลมากแค่ว่าจุดเนี้ยจุดที่บันไดชันมันพีคครับอันตรายโดยเฉพาะฤดูฝนแต่ว่ามันก็จะสวยแค่ช่วงฤดูฝนไงน้ำจะแรงไงทำไมเขาเปียกกันไอ้น้ำมันตีขึ้นมาเลยอ่ะไปไอ้น้ำตีขึ้นมาคนความแรงจากน้ำตกครับนี่มันจุดปลอดภัยแล้วปิดหน้ากล้องก่อนโอ้สุดยอดโคตรคมเลยอ่ะโอ้สุดยอดโอ้เดี๋ยวนรกสมชื่อโอ้ครับเหวนรกสมชื่อครับแม่โคตรน่ากลัวเลยคือเล่นไม่ได้แน่นอนเล่นไม่ได้แน่นอนดูไอมันสาดย้อนแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นมาแบบผมเป็นโคตรแรงโอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆสุดยอดอันนี้ผ่านไอ10กะโหลกครับโอ้ใหญ่โตมากเลยเนี่ยมาดูไอลมอะไรพัดขึ้นมาครับโอ้ผมทีแรกดูในแผนที่มันเหมือนไกลมากเนาะไม่ไกลเลยนะไม่ไกลเดินเรื่อยๆใช่ซุปเปอร์บิวตี้ฟูลเลยครับแบบเขาเรียกว่าถ้าคำที่มาขอ1ประโยคที่ให้กับนิยามน้ำตกตัวเนี้ยควรจะพูดคำว่าอะไรดีกับเหมาะกับมันอ่ะมันฟินมากมันฟินแต่ป้ามองว่ามันควรจะเหมาะคำว่าอลังการมันเหมือนเหวที่มีกำแพงเหวนรกมันเหมือนกำแพงผารอบด้านครับแล้วน้ำจะลงบางนี้ตกลงมาตายใช่ไหมช้างก็ตรงเมื่อกี้ไงไหลลงมาแล้วมันไม่สามารถสู้กระแสน้ำนี้ได้คือไม่ต้องช้างหรอกอะไรก็สู้กระแสน้ำแบบนี้ไม่ได้สู้ไม่ได้แน่นอนที่มีข่าวเมื่อปี 2520 อะไรทุกอย่างนึงที่จะมีข่าวช้างตกลงมาตาย
beautiful the place โอ้โหผมมองด้วยความสูงก็น่าจะมีเดาไม่ถูกนะ10-20-30ก็รวมๆ100 เมตรนะครับแต่ผมไม่รู้ความสูงจริงเท่าไหร่นะอาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นเพราะว่าในภาพมันอาจจะดูเล็กแต่ในเนื้องานจริงอะครับถ้าเราลงไปนั่งอยู่นั่นคือเราตัวจี๊ดเดียวจริงๆครับสูงมากโอเค ว่าแล้วก็ไม้ก็เปียก ตอนนี้เก็ตยัง กันเลยทำกันอีก เรื่องมันอยู่ในเหมือนในเมืองหมอกป้าบอกเลยว่าอะไรให้ซื้ออะไรมา ให้ซื้อเสื้อกันฝน แล้วไหนให้เจอกันฝน ลืม โอเคคนก็ทำคนก็ทำกันบ้านมาก่อนไง ต้องไม่เห็นมีใครใส่นะ เราก็ต้องมีไงไม่เป็นไรก็ต้องแบบซึมซับจริงๆอ่ะป้าอยากเข้าถึงบรรยากาศธรรมชาติได้มากกว่านี้คือป้าอยากแก้ผ้าเดินเลยด้วยแหละจริง โด อะ ดเลยค่ะ ให้มันฟินนะนี่ครับภาพอาจจะไม่ชัดนะขออภัยแต่ว่าด้วยความชื้นแล้วมันเหมือนอยู่ในเมืองน้ำตกสาดเข้าหน้าย้อนจากล่างขึ้นบนตลอดเวลาแล้วจะมีต้นไม้ที่มันมีชีวิตรอดอยู่ได้ครับมีดอกไม้สวยงามข้างล่างก็แบบไม่ควรลงครับดูจากร่องรอยของน้ำก็น่าจะสูงอยู่โคตรแรงอ่ะโคตรแรงครับแล้วหินมันก้อนใหญ่มากแต่ดูในภาพมันเหมือนแบบก้อนเล็กต่อกันนะครับยิ่งกว่าในภาพยนตร์โคตรคุ้มประทับใจมากครับโอเคสุดมาให้ดูอีกรอบชัดๆโอเคสุดยอดเปียกหมดแล้วเดี๋ยวกับผ้าเช็ดกล้องหน่อยเป็นไงวันนี้บรรยากาศน้ำตก ฟินมาก สุดยอดจริงเนาะมันภาพยนตร์นะเเปียกจริง โอ้ต้องมาดูครับแต่ว่ามันไม่อันตรายทางเดินแค่ตรงนั้นแค่ประมาณ100 เมตรก็เป็นทางแบบ มันไม่ได้อันตรายมากแต่ว่าถ้ามีเด็กมาคือเราระวังในช่วงแค่100 เมตรนั้นมีจุดไคลแม็กซ์อยู่จุดเดียวถ้าโอดินก็มาได้แต่เราก็แค่ระวังดูแลเป็นพิเศษห้ามพลาดแม้แต่ก้าวเดียวเราก็จะมีจุดจุดประมาณ20 เมตรที่เราห้ามช้าแต่ถ้าเป็นที่ไม่ใช่ฤดูฝนฉ่ำแบบนี้ก็ไม่อันตรายฤดูมรสุมก็จะอันตรายเพราะว่าน้ำมันอาจจะชุ่มดินครับก็เอาเรื่องกันนะขอยืมเช็คกล้องหน่อยฟังเสียงหัวใจ อะไรนะ ฟังเสียงหัวใจฟังไม่ได้ยินหรอ ดูป้าดิ จริตมาก ก็เหนื่อยพอประมาณนะไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้ถึงขั้นเขาคิดจะกูดอะไรขนาดนั้นน่าจะ1 ใน 4ครับไม่ได้ไกลมากแค่ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกจริงๆไปนี่จุดคือจุดที่เราห้ามช้าจุดที่โอกาสดินสไลด์หินสไลด์กันก็จะมีแค่จุดห้ามช้าแค่ประมาณ10 เมตร20 เมตรประมาณนะครับตัวดินมันจะอุ้มน้ำมันจะไหลได้ไง แล้วก็ออกกำลังกายก่อนเพราะว่าวันนี้ เหนื่อยสุดตรงนี้แหละ นัดกับลูกว่าจะพาไปกินหมูทะ แคนเซิลไม่แน่โอ้ยจิ๊บ หยุดแล้วเนี่ยอันตรายแค่นี้แหละโอ้เรื่องอุ้ยเหนื่อยจริงว่ะเรื่องมันไม่เหนื่อยเหงื่อออกนะมันล้าขาแต่ว่าคุ้มถ้าถามมาอีกไหมมาชัดเจนตอบไม่ต้องคิดเดี๋ยวแวะกินซอสก่อนได้ไหมหิวซอสพักครึ่งก่อนไปคือจุดเหนื่อยจะมีเท่านี้จริงๆพอขึ้นมาปุ๊บเจอจุดพักเรามีของที่เราเตรียมมา แคมปิ้ง ซึ่งต้องมีดูรีวิวมาเขาบอกว่าให้พกน้ำมาขวดเดียวอะไปมาเดขอเปิดเสบียงหน่อยเอาเรื่องไหมเหนื่อยนิดหน่อยตรงนี้แหละมาครับแคมปิ้งที่บอสเตรียมมาครับ1ก็จะเป็นซฟิฟิโก้แล้วก็อะไรเนี่ยอีซิโกของทูน่าสลัดโลแล้วก็โคคาโคล่ารสชาติออริจินอลน้ำตาลน้อยกว่าแล้วก็สาหร่ายสุดอร่อยเท่าแก่น้อยแล้วก็
ไข่เยี่ยวม้าเพื่อ เอาตัดด้วยแหนมด้วยเพื่อคึกตายแล้วก็นี่เค้กคิฟฟอนนะครับนี่เขาเรียกว่าจบด้วยการปิกนิกแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอ๋อโบโลนาเซเว่นครับกับบรรยากาศวิวอ๋อมีน้ำส้มด้วยนี่ครับบรรยากาศวิวน้ำตกเหวนรกอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าลงไปข้างล่างอาจจะมองเห็นนิดหน่อยครับที่เราขึ้นมาจากข้างล่างเมื่อกี้นี่ไงเราอยู่ในศาลาพักระหว่างทางก็พักแค่นี้ก็น่าจะพักแค่คนรอบก็จบเพราะมันไม่ได้ไกลอะไรมากมันมีจุดบอดจุดเดียวจุดที่ระหว่างที่โค้งสุดท้ายที่เราจะลงไปชันครับระวังแค่จุดนั้นจุดเดียวประมาณ100 กว่าเมตรแค่นั้นไม่ได้อันตรายมากแต่ว่าถ้าเป็นเด็กก็ดูแลเป็นพิเศษกันพลาดครับยังไงอร่อยเหมือนกับ ที่กิน ปูกับเอเบอร์นั้นเลยเหรอเบอร์นั้นเลยแต่ก็อย่างว่านี่มันระดับเซเว่นอีเลฟเว่นนะเนาะมันก็ต้องอันนี้อยู่แล้วล่ะเขาเรียกว่าชิฟฟ่อนคือป้าบอกเดี๋ยวว่าซื้อน้ำมา2 ขวดแล้วก็ขนมปังอันนึงเพราะมันทางเดินไม่ไกลทุกอย่างอยู่ในแผนหมดแล้วนะอ๋อ ปลาเป็นแบบ คนเซตแผนนะครับไม่กินโค้กไปแล้วเราตายแล้วแบบมีผีเสื้ออยู่ตัวนึงเดย์เมื่อกี้มันมาเกาะที่ป้าแล้วก็ไปเกาะที่ตัวนี้ผีเสื้อป่าคือเราลองเล่นสาระให้ฟังเรื่องหนึ่งตอนเด็กอะนะมันจะมีหนังจักรวงศ์เรื่องหนึ่งเรื่องปลาบู่ทองเคยดูปะคือแม่มันโดนฆ่าแล้วก็ไปเกิดในปลาบู่แล้วช่วงนั้นน่าจะพ่อหรือแม่ป้าตายใหม่อ่ะพอเจอแมงปอตัวหนึ่งป้าคิดว่าเฮ้ยมันชอบตามป้ามันอาจจะเป็นพ่อหรือแม่ป้ากับชาติมาเกิดแน่เลยคือตอนนั้นมันอินเรื่องปลาบู่ไงแม่ปลาบู่ทองแบบสงสารแต่แม่ปลาบู่อาศัยอยู่อะไรเนี่ยเพลงกันประมาณนั้นเคยดูไหม แต่ผู้อยู่ในฝั่งของพา ฮะ นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้าน างเอ้ยเป็นลูกกำพร้าเอ้ยมันจะเอาข้าวเอาลำมาเลี้ยงแม่ปลาบู่มัน แล้วก็แม่เลี้ยงมันรังแกฆ่าปลาบู่อะไรต่างๆอะไรประมาณนั้นตอนเด็กนะแล้วตอนนั้นพ่อแม่เพิ่งตายใหม่ๆแล้วก็เฮ้ยต้องมาอยู่ในแมงปอนะเดี๋ยวเพราะหน้าบ้านจะชอบมีแมงปอตัวใหญ่เพราะก็มีท้องนาไงมันชอบมันจะมีอาจจะมีตัวหนึ่งมากวนเราอะไรเงี้ยเฮ้ยตัวนี้มันต้องเป็นพ่อกับแม่กูแน่เลยอินกับหนังสมัยเด็กอะนะเด็กมันก็แยกแยะไม่ออกระหว่างหนังกับชีวิตจริงไงนี่ครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นพ่อเดย์ก็ได้อ๋อโอเคครับหลังจากที่เราแคมปิ้งเสร็จแล้วบอสก็ผมซื้อมาเนี่ยผมกินอย่างเดียวแม่ผีเสื้อกูไหนไปไหนละอ๋อยังอยู่คือที่ซื้อมาเนี่ยที่ป้าให้เติมเสบียงมาเนี่ยป้าไม่ได้ไปเตรียมมากินของป้าเลยเนี่ยของเดย์จะกินน้ำส้มกินโบโลน่าจกแล้วกับสุดยอดวิวสุดยอดเสียง วันหน้าต้องมากางเต็นท์ละ โอ้ไม่เอาหรอกการเต้นลำบากเจอแฉะไม่ชอบ ถ้าเกิดจะนอนก็ต้องไปที่ไหนเหมาะก็ต้องการเนาะที่นั่นมันแบบพร้อมฟินสุดๆนะอันนี้มันเป็นแม่น้ำที่เรามองได้เราสัมผัสไม่ได้ไงแค่แบบเสพด้วยตาแต่ถ้ากลางก็จะเป็นอีกเวนึงแต่ที่นี่เขาก็จะมีจุดอื่นแหละแต่เราไม่รู้ไงค่อยๆศึกษากันไป มีแคมปิ้ง เขามีแคมปิ้งแต่เราไม่รู้โอเคครับก็จะมีคนเดินมาเรื่อยๆตลอดทางครับแต่ไม่ได้แออัดนะแต่ว่าเยอะอะแล้วก็เป็นคนที่แบบวัยทำงานส่วนมากครับวัยทำงานกับวัยรุ่นจะมองเห็นเขาเนี่ยครับจะเป็นวัยทำงานวัยรุ่นตลอดทางครับสาวๆ20 กว่า30ประมาณนี้ครับแล้วก็หลักการเลยคือห้ามทิ้งขยะไว้ที่นี่โดยเด็ดขาดเอากลับไปทิ้งปากทางให้หมดแล้วนายก็จะไปไหนอยู่นี่ตลอดใช่ไหมน่าจะเป็นแม่ป้าก็ได้เดว่าไหม ตัวเขาไปเกิดแล้วป้า อ้าวเหรอใครเนี่ยจับให้ร้องให้จะกลับบ้านด้วยกันใช่ไหมเนะฮะจะเอางี้ใช่ไหมเราจะไปแล้วนะจวงเหรอ ไปไหนเลยเนี่ยดีขยับเลยไม่ไปไหนเลยเธอจะกลับกับเราเหรอเดี๋ยวโดนจับปีไม่ได้ไป ตายอ่ะตายครับขาลงก็จะเมื่อยนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องยั่งเขาเลยต้องยั่งต้องเบรกอะไรเงี้ยมันจะแบบยั้ง มันจะใส่ไปสุดแรงเหมือนเดิมไม่ได้ มันต้องยั่งครับไม่งั้นจะฟัดจมูก ฟึบขาลอยหัวลงนั่นแหละถ้าภาษาสนุกเกอร์เขาเรียกฟัดจมูกฟลับไงก็มันไม่ลื่นนะมันไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรเลยนะพอแล้วก็ยั้งไว้หน่อยโอเคบายเดี๋ยวนรก